ซ่าไหมคะพิซซ่าจากขนมปังเก่าขนมปังขนมปังที่กินแล้วแบบเก่าๆของเราสวัสดีค่ะมีนาเองนะคะขอต้อนรับสู่ช่องมายสะไทยตุรกีค่ะวันนี้สำหรับคนไม่อยากนวดแป้งนะคะใครมีขนมปังเก่าเก็บหรือว่าขนมปังที่แช่ตู้เย็นไว้ไม่อยากจะทิ้งเอามาทำพิซซ่าสูตรนี้กันเถอะค่ะทำจากกระทะใครๆก็ทำได้ง่ายๆจ้ะก่อนอื่นเรามาเตรียมหน้าพิซซ่ากันก่อนเลยค่ะเพราะว่าสูตรเนี้ยทำง่ายมากชีสนะคะเราใช้มอสซาเรลล่าชีสใช้เท่าไหร่ก็ได้ค่ะแล้วแต่เราซอสเศษค่ะหั่นเป็นชิ้นบางๆค่ะจะใช้ไส้กรอกนะคะใครจะใช้ไส้กรอกใช้ปูอัดก็ได้เหมือนกันเริ่มจากขนมปังเก่าๆนะคะขนมปังใช้ขนาดไหนก็ได้มันอยู่ที่ว่าเราจะทำพิซซ่าแผ่นใหญ่ขนาดไหนตัวนี้มีนาแช่ตู้เย็นช่องธรรมดามาค่ะเป็นขนมปังเก่าประมาณ 3-4 วันแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้เดี๋ยวหั่นเป็นเต๋าๆนะคะใช้เท่าไหร่ก็ได้นะตัวนี้อย่างที่บอกมันอยู่ที่ว่าเราจะทำแผ่นใหญ่แผ่นเล็กมีดบาดนิ้วน้องมีดบาดนะคะตัวนี้นะคะใช้ขนาดไหนก็ได้นะคะเดี๋ยวเราจะพักไว้ก่อนอย่างนี้ผู้ชายมาแหละเดี๋ยวหันให้ดูเดี๋ยวเสิร์ฟพิซซ่าสวัสดีค่ะสบายดีไหมครับเนี่ยที่อ่างผสมนะคะจะมีน้ำมันพืชเศษ1/4 ถ้วยตวงนมรสจืดอุณหภูมิห้องหรือเย็นก็ได้ครึ่งถ้วยตวงจะบอกว่าเราจะใช้แก้วนี้ทำก็ได้นะคะเนี่ยเราจะใช้แก้วนี้ทำก็ได้ก็คือนมครึ่งถ้วยตวงน้ำมันเศษ1/4 ถ้วยตวงใช้แก้วไหนทำก็ได้มันจะออกมาปริมาณเขาเรียกว่าอะไรปริมาณความใหญ่ของพิซซ่าเท่านั้นเองไม่จำเป็นต้องมีถ้วยตวงนมครึ่งนมครึ่งถ้วยตวงน้ำมันเศษ1/4น้ำมันพืชค่ะมีนะใช้น้ำมันดอกทานตะวันไข่ไก่1 ฟองใครแพ้ไข่ก็เพิ่มนมเอาค่ะถ้าใครแพ้นมก็เพิ่มไข่อีก1 ฟองไปแล้วคนไข่ไก่1 ฟองผงออริกาโน่ค่ะ1 หยิบมือใส่ลงไปครึ่งช้อนชาเกลือป่นครึ่งช้อนชาพริกป่นหรือพริกเกาหลีให้มีสีสันนิดนึงประมาณ1 ช้อนชาใส่ลงไปขนมปังจะได้มีสีสันแล้วก็ซอสมะเขือเทศค่ะใส่ไปประมาณ1 ช้อนโต๊ะถึง2 ช้อนโต๊ะแล้วแต่ชอบมีนาใช้ไปประมาณ1 ช้อนโต๊ะแค่นี้เองคนทุกอย่างให้เข้ากันเอาขนมปังเนี่ย
ส่ลงไปค่ะขนาดไหนก็ได้นะคือขนมปังเนี่ยมันจะต้องมีความฉ่ำใช้มือขยำก็ได้นะขออนุญาตค่ะถ้าแห้งไปเพิ่มนมถ้าเหลวไปเพิ่มขนมปังค่ะถ้าแห้งไปเพิ่มนมหรือเพิ่มไข่เสร็จแล้วเนี่ยกระทะใส่น้ำมันนิดนึงเราจะทานะคะทาให้ทั่วทาน้ำมันให้ทั่วและใส่อีกตัวก้อนขนมปังเนี่ยลงไปทำเป็นรูปหัวใจได้นะตัวเกียร์ค่ะกระทะไทยได้ไหมกระทะไทยได้กระทะเทฟลอนได้ก็เกลี่ยให้มันดีๆให้มันแบบว่าเป็นขอบขึ้นมาในถาดพิซซ่ามีอะไรบ้างมีนาจะใส่มะเขือเทศนะคะมีข้าวโพดมีไส้กรอกตุรกีใครจะใช้ไส้อะไรก็ได้แล้วก็มีเชดดาร์ชีสนะคะมีนาใช้เชดดาร์ชีสมีนาเคยสอนทำไปแล้วนะเชดดาร์ชีสนะคะหรือมอสซาเรลล่าชีสใส่ชีสลงไปก่อนใส่ทุกอย่างที่เราชอบลงไปแล้วก็เป็นก็โรยข้าวโพดตบท้ายด้วยชีสอีก1 รอบโรยด้วยออริกาโน่ค่ะไฟอ่อนสุดวางลงไปหาอะไรปิดด้วยรอไว้สักพักหนึ่งตัวนี้เอาเข้าส่งได้นะคะนี่เดี๋ยวดูอันนี้นะคะเนี่ยเสร็จแล้วนะคะเราจะดูว่ามีนาทำประมาณ20 นาทีค่ะคือมันอยู่ที่ความหนาของขนมปังของเรานะเห็นไหมว่าข้างล่างเนี่ยเขาก็จะแบบจะเหลืองสุกกำลังดีเสร็จแล้วนะคะพิซซ่าของเราค่ะจริงๆแล้วใครมีขนมปังนะคะที่ทานไม่หมดอะไรอย่างเนี้ยใกล้จะหมดอายุแล้วหรือว่าทิ้งไว้สักวัน2 วันแล้วไม่ได้แล้วฉันอยากซื้อขนมปังใหม่เอามาทำตัวนี้เลยค่ะทำแป้งบางหน่อยก็ได้ค่ะบอกเลยว่าอร่อยนะคะแค่5 นาทีก็เสร็จแล้วมีนาเอามานำเสนอให้นะคะสูตรเนี้ยคนตุรกีกำลังนิยมมากเพราะว่าช่วงนี้ขนมปังแพงมากเขาจะไม่ทิ้งขนมปังเขาจะเอามาทำอาหารต่อค่ะจะมีอีกหลายเมนูเลยค่ะที่ใช้ขนมปังทำได้การันตีโดยคนเดิมค่ะน้องกินค่ะแต่น้องยังไม่รู้เลยแม่ขนมปังมาทำเป็นยังไงเขาก็จะมีรสชาตินุ่มนวลนะคะมีความกรอบกรุบๆนิดหน่อยยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยนะคะวันนี้มีนาทำ2 ถาดค่ะถาดหนึ่งก็ทำเผื่อสามีอีกถาดหนึ่งก็ทำให้ลูกชายทานอยากให้ทุกคนลองนะคะสูตรง่ายๆแบบนี้แล้วคราวหน้าเรามาหาอะไรง่ายๆทำอีกดีกว่าค่ะในช่วงยุคประหยัดแบบนี้เดี๋ยวไปดูกระทะอีกใบละกันว่ามันน่ากินขนาดไหนพิซซ่าไหมคะพิซซ่าจาก
ขนมปังเก่าขนมปังที่กินแล้วแบบเก่าๆของเรา